น้องของน้องกองทอได้เลยได้ลองแก้ไม่เคยได้ทำได้ยังไงนี่นะเดี๋ยวจะมาไม่กันนะไม่นะโอ้ยติดตาเลยที่จะไปโดนเลยรับเลยแล้วของน้องคนนี้ตอนโดนนะของน้องกองโดนนี่นะของน้องคนนี้ตอนโดนนะไหนอ่ะได้หรอได้หรอมันใจนั่งลงทับเลยนั่งลงทับเลยต้องมาทำท่าเอียงทำเอียงทับเลยเราจงร่วมใจยืนตรงตรงชาด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชความเอกลักษณ์ของมันนะครับเลยนะครับมันเลยเรา